เดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่นะคะเดี๋ยวขั้นให้แม่ผมขออนุญาตขั้นให้แม่ผมเพิ่มหน่อยนะคะนางป่วยนางมาไม่ได้ขออนุญาตนะคะขอโทษนะคะ3 ถุงนะคะปลาร้าอะไรไม่ใส่ข้าวโพดด้วยนะน้องพี่คนเราเองกลับบ้านนะกลับบ้านค่ะเดี๋ยววนมาเอานะใช่เดี๋ยวดูมาได้ที่เด็ดแล้วค่ะพี่จุ๋มเราเป็นโคตรม่วงได้เลยค่ะอ้าวไปไหนแล้วฮะก็สั่งคนไม่ใช่แต่ร้านเป็นต่อไม่ใช่เอามาหมดเลยอ่ะถามเขาว่าที่สาขาอื่นนะมีเท่าไหร่เนี้ยก็เป็นใหญ่อีกสาขาอื่นเขาเบียร์เคยสั่งอยู่ไปสั่งที่สาขาบ้านได้สาขาเนี้ยฮะเบียร์บอกว่าฮะแบบไม่เราจองอ่ะคือเป็นขวดอย่างนี้มาเลยใช่เราเอาหมดเลยอ่ะเพียวๆพุ่งเพียวๆอันนี้แยกไว้ก่อนเอาไว้ก่อนวางไว้แยกไว้แยกน้ำยังทำแยกน้ำยังใส่ผักยางที่ถามนะแค่ถามไม่พอจนจบไปนะลูกเห็นไหมมันจะมีรวมหนึ่งปูม้า1แล้วก็ปูม้าแข็ง1แล้วก็ปูม้ากุ้ง1ราคาลูก720ค่ะ720 บาทจ้ะ720
เนี่ยนั่นทิ้งเลยกับงงทิ้งเลย มา กุ้งไม่ล้าเผ็ดน้อยเจ็ดร้อย กุ้งไม่ล้าเผ็ดน้อยใช่ไหม กุ้งไม่ล้า ดูในนี้ด้วยลูกอ่ะโยนอึ๊บ กุ้งไม่ล้าเผ็ดน้อยจังแรงไม่ดังลงผม น้ำนี่ดูกันบ้างแล้วก็ กุ้งไงกุ้งไม่ล้าเผ็ดน้อย กุ้งไม่ล้าเผ็ดน้อย กุ้งไม่ละกุ้งไม่ล้าเผ็ดน้อยกลับบ้าน2 กุ้งไม่ล้าสอง กุ้งไม่ล้า2 เผ็ดน้อยเลยนะอย่าลืมคำว่าเผ็ดน้อยนะจ๊ะ เผ็ดน้อยมั้งว่า ครับ เผ็ดอนุบาลนะ ที่300 บาท อันนี้ก็ได้คนที่หยิบเลยนะโจนจดไอ้นี่ลงพี่หน่อยในกระดาษที่ไม่ใช่เขียนย้ำอ่ะชูกล่องโต๊ะ4 ชุด แต่เป็นได้เลยใช่ไหมคะโอเค ได้ ขอกุ้งด้วยจ้า ขอกุ้ง เลยป้าส้ม มันก็เผ็ดน้อย มะม่วงอย่างเดียวมะม่วงอย่างเดียวโคตร กลับบ้าน อ่ะ แพงกุ้งไม่ล้า บ้านที่สองนะ บ้านที่สองค่ะกระมังเบอร์เล็กไปไหนอีกอะข้างหลังใส่ถุงมันเล็กกว่านี้ไอ้อันเล็กเลยอะอันเล็กเลยใช่ไหมแค่ตัวนี้นะอันเล็กเลยอะเดี๋ยวยิบแล้วก็บ้านที่สองนะคะถ้าผมจำได้แพง1 ถุงค่ะ บ้านที่สองใส่ปลาร้าได้นะคะได้หมดแม่มุ้ยใช่ไหมแสดงให้ ของใครนะแม่มุ้ยเหรอแม่มุ้ยกินจ้ะ 180นี่ปลาซูเขาให้ตัวมาเลยแล้วเดี๋ยวเขามารับแบบเบอร์โทรเขาไว้หาที่สองแล้วนะถุงที่สองนะคะกรอบไข่เค็มค่ะ จริงๆอันนี้ไม่น่ามาไว้ข้างหน้าเยอะขนาดนี้ ไหนอ่ะ นี่เอาไว้สัก ต้องขยับให้ลูกค้าได้ยืนไง อ่า นิดหนึ่งขยับปะพี่ไอจูนไปขยับไปย้ายลูกค้าขยับเอง โอ้โหมาแล้ว
นึงถ้าน้ำยำ180ถุงอะไรดีคะจ้ะเดี๋ยวรับของหน้านี้เลยนะคะ คิวต่อไปครับ บ้านที่2เรียบร้อยแล้วนะคะบ้านที่3ค่ะ เบอร์ คิว สาม ที่3ค่ะที่3จ้าอ๋อม้าแคนนางลมไม่ล้า ม้าแข่งลมไม่ล้าง เดี๋ยวตามรายการนี้ได้เลยค่ะถ้าไม่ใส่ปลาร้าคือเราถ้าเกิดว่าไม่ใส่ปลาร้าก็เขียนว่าไม่ล้า ม้าแข่งลมไม่ ทา ล้าน ง นี่อยู่กับปลาค่าขนมค่ะ รับเลยรับเลย ไม่ล้านะคะครับผม ม้าแข่งลมไม่ล้าง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวทำให้ จูนเอ้ยจูนมันมีครีมอยู่อันนึงอ่ะครีมอ่ะ ไม่เผ็ดเราจะคุมปากไว้ให้นะคะ ม้าแข่งลมคิวต่อไปเลยครับ ต่อไปจ้าแล้วก็กรอบไข่เค็มไม่ล้า1ชุดค่ะ ประกอบไข่เค็มไม่ล้าง1 ชุดประกอบเค็มไม่ล้าง มีข่าวระบุน้ำยาแล้วก็ใส่ถุงกระบาดเขียน เปลี่ยนเป็นใส่ถุงกลับบ้านไปเลย ไม่ อันไหนที่พี่ใส่ถุงพี่เขียนเลย แล้วก็ค่ะบ้านที่5ค่ะเอามา บ้านที่5แพงไหม ไปพี่จุ๋ม แพงไม่เผ็ดสำหรับเด็กทานที่นี่ ไม่พริกเลยไม่พริกเลย เอาแบบติดกระมังเนาะ ของเด็กกับเด็ก ไหนเนี่ย ไม่ติดเลยนี่เอาแบบไม่ติดให้เฟรมเฟรมมันจะติดเอาแบบไม่ติดเลยเฟรมมา ไม่ใส่หมีจะไม่ใส่ที่จะยากสุดปลาร้าได้ใช่ไหม ปลาปุ๋มได้ได้ค่ะใครปลาเนาะ กลายเป็นร้อยแก้วไปแล้วครับร้อยแข่งร้อยแก้ว หวานเชียบดูแล้วมันเด็กนะทำยากมาก ไม่ใส่สีเลยเนาะ สีแปลกๆนะ พี่จุ๋ม จ๋า ทานนี่หรือเปล่า ทานนี่ค่ะ ข้าวโพดแล้วกันเนาะให้เด็กอ่ะ ใส่ลงไปเลย น่ากินกว่าเนาะเพราะสีสันไม่มีเลย เราจะต้องไหนนะทานที่นี่ใช่ไหมคะเดี๋ยวยกไปให้โต๊ะค่ะอ๋อเดี๋ยวเราที่ทานได้ค่ะ คืออะไรสักอย่าง ถ้าไปด้านนี้นะครับตรงนั้นดีก็ไม่ถึง ปลาแล้วก็ไปให้ยาย แล้วก็ อันที่2นะแพงไม่เค็มเผ็ดน้อยไข่เค็มหรือไม่เค็ม ยังไม่ล้าง ต
เรียงปูแล้วมันอยู่มาแล้วจ้าลงค่ะกุ้งบีบใส่ค่ะ อันเนี้ย น้ำตาลมันดีดได้เลย ได้ เนี่ยบีบไปโรดมีอีกไหม มี นี่เอามาอีก จ้ามี ยังไม่โตค่ะเลยอีกประมาณ20 กว่าวันก็ใช้ได้เหมือนเดิมต้องรอให้มันโต บ้านที่12บ้านที่12ค่ะ12ค่ะ กุ้งเลี้ยงทั้งนั้นแหละอันนั้นมันกุ้งตะกราบเนี่ยกุ้งตะกราบไอ้ที่ว่ากุ้งตัวใสๆอะนะอ่ะแล้วก็อะไรต่อชูน รวมค่ะ รวมล้าบ้าน ได้นะรวมปลาร้าบ้านเผ็ดได้ ได้ค่ะที่ทานนี่เขียนทานนี่นะคะปลาร้าหรือไม่ปลาร้าเขียนได้ไหมกลับบ้านเขียนว่าอะไรคะกลับบ้านถ้าที่จะทานนี่เขียนอีกชุดหนึ่งนะ รวมทะเลรวมทะเลจะทำง่ายเนอะจะใส่ทุกอย่าง แต่เราต้องกะปริมาณเป็นนะ มาให้เป็น เราต้องกะของให้เป็น ถ้าใครอยากกินรสชาติของเจเบียร์แท้ๆคือไม่ต้องบอกว่าอันนู้นอันนี้นะเราจะจัดให้อร่อยไม่ต้องเอาเด็กน้อยเด็กน้อยรสชาติเจเบียร์บอกเนี่ยนะจัดให้เลย พี่คะได้แล้วนะคะ สั่งห้าหมึกนะเขาบอกว่าหมึกไข่ไม่มีไข่สักตัว ไม่มีใครต้อง ไม่มี เขาบอกว่าไข่ เชื่อแม่ผัวเรา ไม่ได้ใส่เป็ดนะ เคยเห็นไหมไข่ยำปูม้าเป็นปูม้าตัวผู้เนี่ย แต่ไข่ปูม้าเต็มเลยอะ อ้าว เกิดมาไม่เคยเห็น จริงเหรอ และเบียร์ก็เคยได้เห็น ได้ยังไงอะไข่เทียมอ่ะ เว้ยปูม้าตัวสีฟ้าเลย แล้วก็มีไข่ทุกตัวเลยแบบเดี๋ยวมันปูสีฟ้าตัวผู้อะทำไม่ไข่เต็มเลยวะปูแปะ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 ตัวเลย หูยำรวมได้เยอะนะ ล้าใช่ไหม ล้าค่ะ นี่ถ้ารสชาติของเจ๊จะเป็นแบบนี้นี่ ปูม้าตัวสีฟ้าเนี่ยมันเป็นตัวผู้อ่ะมันจะมีไข่ได้ไงอ่ะ เป็นผู้เป็นผู้เลย มันแงะแล้วมาแปะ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 ไว้อ่ะ เอาเหรอ เหลืองทุกตัวเลยสวยงามมาก รวม นี่แบบธรรมชาติดีกว่าร วมล้าบ้านค่ะ รวมกับบ้านสามถุงเลยเหรอ ยำเขียนรายละเอียดดีค่ะ